กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของล้ำหน้าโชว์นะครับผมช่วงนี้สนับสนุนโดย King IT นะครับวันนี้เนี่ยทาง King IT เองก็เอา case study งานหนึ่งนะครับผมที่เกิดจากงานติดตั้งให้ลูกค้าของ King IT มาให้ดูกันนะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีความสูงถึง5 ชั้นนะครับผมก็แน่นอนนะบ้านที่มีความสูงถึง5 ชั้นเนี่ยย่อมต้องมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วว่า Wi-Fi ไปไม่ถึงจุดที่ลูกค้าต้องการจะใช้งานนะครับงานนี้เนี่ยก็คือทาง King IT เข้าไปแก้ไขปัญหาในบ้านหลังนี้นะครับด้วยการ install อุปกรณ์ทั้งหมด2 ตัวเข้าด้วยกันตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือเราเตอร์นะฮะ Netgear R6009 นะครับผมติดตั้งเป็นเมนเราเตอร์ของบ้านอยู่ในบริเวณชั้นล่างนะครับก็นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Wi-Fi Range Extender นะครับผม EX6220 นะครับก็เป็น Wi-Fi AC นะครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวหลักคือ R6009 ปล่อย Wi-Fi กำลังส่งสูงนะครับไปยัง EX6002 ที่อยู่ชั้นบนนะฮะแล้วก็ต่างคนต่างกระจาย Wi-Fi ในจุดของตัวเองด้วยดังนั้นบ้านหลังนี้ก็เลยใช้เป็น Wi-Fi base ทั้งหมดในการที่จะเชื่อมบนล่างเข้าด้วยกันนะเพื่อที่จะทำให้สัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมทั่วทั้งบ้านนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น case study ง่ายๆนะครับผมในการที่จะลองใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ในเรียกว่าเป็นระดับพรีเมียมขึ้นมาในการแก้ไขปัญหานะครับผมเพราะว่า Netgear ทั้ง2ตัวนี้ก็พออยู่ใน Nighthawk Series เนี่ยคือเป็นซีรีส์ระดับสูงนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในบ้านได้ด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่าเจ็บแต่จบนั่นเองนะครับผมก็ยังไงก็ตามอาทิตย์หน้าเนี่ยผมเชื่อว่า King IT น่าจะมีเคสสตั๊ดดี้แปลกๆที่มาให้เราดูอีกครั้งนะครับ